สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบาย potential ของซีซั่น 4.0 Rim Frame นะครับ ก็เป็นซีซั่นปัจจุบันนะครับจะมาทำนะครับไม่ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ทำนะ potential ศักยภาพนะครับซีซั่นนี้ potential มันจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับธาตุอันข้างในและรอบนอกนะครับผมจะแบ่งไว้ตามนี้นะ มาในส่วนอันแรกนะครับเลือกธาตุก็ถือว่าเป็นของใหม่เลยนะเนี่ยให้เรากดมาตรงกลางนะครับเสร็จแล้วมันจะแยกมาสักธาตุนะครับเป็น Thunder สายฟ้า Ice น้ำแข็งและ Poison เป็นพิษนะใครที่เล่นเซตอันไหนอยู่แล้วมันไม่แรงลองมาปรับตรงนี้ดูนะเผื่อยังไม่ได้ปรับนะครับและข้อดีของการปรับอันนี้คือมันจะเปลี่ยนสีของธาตุในเจตนั้นเช่นเล่นดาบธาตุอิลิเมนเตอร์ถ้าเกิดเป็นของน้ำแข็งจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมสายฟ้าก็จะเป็นส้มเหลืองแล้วก็พิษเป็นสีม่วงนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปยังอันกลางด้วยนะครับอันรอบในครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะครับสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนแล้วการตีธาตุก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันอันนี้ก็เลือกกันดูนะมาถึง potential รอบในนะครับ potential ในส่วนอันแรกนะครับก็ผมนับจากอันซ้ายนะผมจะเอาเป็นช่องขออันว่างๆกันเอาเป็นช่องของลูกชนก่อนแล้วกันคอร์ชิ่งนะผมจะบอกแค่อันกลางกับอันใหญ่เท่านั้นนะครับอันเล็กอันย่อยขอไม่พูดถึงนะอันย่อยหมายถึงไอ้ที่อัพต้องอัพ5 อันเนี่ยอันแรกนะครับของ potential scorching ลูกโชนอันนี้เมื่อเรากดสกิลนะครับการโจมตีครั้งต่อไปเราจะทำให้ศัตรูนะครับติดเบิร์นนะหรือเผาไหม้นะครับทุกครั้งหลังใช้สกิลนะอันต่อมาก็คิดว่าเป็นของอันเก่าๆที่ถูกเนิร์ฟมาแล้วกันก็เพิ่มไฮโดรไฟ 10% นะครับแต่ว่าตอนที่มันเนิร์ฟนะมันก็จะได้เพิ่มอันใหม่เข้ามาด้วยนะเพิ่มไฮโดรแฟร์น้ำชนไฟไฟชนน้ำ 10% นี่อันนี้อันใหม่เลยนะครับเพิ่มดาเมจไฟ 10% แล้วก็เพิ่มไฮโดรไฟ 15% เลยนะ2ความสามารถอันเดียวกันเลยอันต่อมานะครับอันที่ผมชี้นี่ก็คือจะเพิ่มระยะเวลาในการเผาไหม้ 10% นะครับก็ทำให้เผานานขึ้นนะต่อมาเมื่อเราทำการตีระเบิดธาตุนะครับธาตุอะไรก็ได้ทุกธาตุเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งสายฟ้าพิษเมื่อเราทำการระเบิดธาตุแล้วนะครับศัตรูนะครับก็จะทำการติดน้ำนะครับต่อมาเมื่อเราตีตัวทองนะครับหรือดีฟิวส์แล้วตีตัวทองมันจะทำให้ศัตรูนะครับติดไฟนะครับติดเบิร์นแต่ว่ามีคูลดาวน์3 วินะอันต่อมาอันใหญ่แล้วนะครับเมื่อเรามีเลือดเยอะๆนะครับมันจะหักเลือดไปเพิ่มไฟอัตราการหักก็เลือด 1% จะหักไปเพิ่มไฟ 0.3% จบแล้วนะครับสำหรับ potential ของเส้นสายไฟนะครับของน้ำชนไฟไฟชนน้ำนะครับไฮโดรแฟร์ต่อมาเป็นเส้นของดอกบัวแล้วนะครับบัฟนี้อันนี้นะครับจะเพิ่ม attack ให้เรา 8% แต่ว่าถ้าเกิดเราโดนโจมตีนะครับเอฟเฟกนี้จะหายไปและต้องรอ10 วินะครับเพื่อที่ว่าจะให้กลับมาติดใหม่นะก็เอฟเฟกนี้ก็อย่าโดนตีนะครับได้ดาเมจ 8% ต่อมาอันนี้จะเพิ่มดาเมจให้กับดอกบัวนะครับดอกบัวรอบตัวนะไม่ใช่ดอกบัวระเบิดนะ 10%จากบัวรอบตัวเราก็จะแรงขึ้นนะเมื่อเรามีโลสตัสนะครับดอกบัวรอบตัวเนี่ยมันจะเพิ่มดาเมจธาตุให้เรา 30% นะครับแต่ว่าต้องมีดอกบัวรอบตัวนะถึงจะเพิ่มเมื่อเราซัมมอนดอกบัวออกมานะครับมันก็จะเพิ่ม Attack ให้เรา 10% พลังโจมตี 10%เมื่อเราซัมมอนดอกบัวออกมานะอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเรามีดอกบัวนะครับจะทำให้เราตีบอสแรงขึ้นอีก 12% ก็ดอกบัวจ๋าๆเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเรามีดอกบัวนะครับจะเพิ่มอัตราการสะสมธาตุ 40% เลยนะอันใหญ่แล้วนะครับจะเพิ่มดาเมจธาตุให้เรานะครับตามที่เลือก
อันแรกเลยนะเพิ่มดาเมจธาตุให้เรา 30% แล้วก็จะทำให้ดอกบัวรอบตัวนะครับเป็นสีของธาตุที่เราเลือกมานะรวมถึงดอกบัวระเบิดด้วยนะครับจะทำให้มันเป็นสีเดียวกับธาตุนะต่อมาเป็นช่องของ Element Search แล้วนะครับหรือธาตุพุ่งพลาดดาบธาตุอันแรกหลังจากเราใช้สกิลไปแล้วนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี Attack 10% เป็นระยะเวลา 8 วิอันนี้เมื่อเราติดสถานะพุ่งพลาดแล้วมันหมดลงนะจะเพิ่ม Attack ให้เรา 15% ต้องหมดนะอันนี้จะเพิ่มดาเมจ 20% นะครับดาเมจธาตุเมื่อเราอยู่ในสถานะ Element Search นะต่อมาเพิ่มดาเมจให้กับดาบธาตุนะครับอีก 10%เพิ่มเยอะนะเนี่ยดาบธาตุนะครับก็จะฟันหลักแสนแสน200,000นะแล้วแต่คนบิวก็เพิ่มประมาณหมื่นกว่านะครับต่อมาเมื่อเราอยู่ในสถานะ Element Search นะครับธาตุพุ่งพล่านจะเพิ่ม Attack ให้เรา 15% นะก็จะคอมโบกันเลยนะระหว่าง2อันนี้นะครับก็อีกอันนึงอยู่ใน Element Search เพิ่มดาเมจอีกอันนึงตอนจบก็เพิ่มดาเมจเหมือนกันอันนี้นะครับไม่มีเงื่อนไขนะแค่เพิ่มอัตราการสะสมธาตุ 40% โดยไม่มีเงื่อนไขต่อมาอันใหญ่แล้วดาบธาตุของเรานะครับจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราเลือกนะครับตรงกลางหน้าจอแล้วแต่ละธาตุนะครับมันก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะเช่นอันนี้สายฟ้าจะทำให้เราเคาน์เตอร์แรงขึ้นอันน้ำแข็งจะทำให้เราตีธาตุเบิ้ลได้อีกทีหนึ่งตอนที่ดาบธาตุมันลงมาฟันนะของพิษก็จะทำให้มอนนะครับหรือบอสเกราะแตกไวขึ้นอีก 50%ประมาณนี้ต่อมาเป็นช่องของสถานะอันใหม่นะครับ Demon Bane Demon Bane Mark นะครับชื่อเต็มเมื่อเรานะครับอยู่ในสถานะ Demon Bane Mark จะเพิ่มดาเมจให้เรา 12% นะครับ Demon Bane Mark เนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ธาตุแปะอยู่บนหัวบอสนะครับคลิปที่ผมเคยรีวิวเซตใหม่ไปเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane จะทำให้เราตีดูดเลือด 2.5% ของดาเมจที่เราทำได้ต่อมาเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane จะเพิ่มอัตราการสะสมธาตุอีก 50% ติดธาตุแตกไวขึ้นนะอันนี้จะเยอะกว่าทุกอันเลยนะแต่เซตของมันเล่นยากอะเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane จะเพิ่ม Attack 15% ให้เฉพาะบอสนะจะทำให้เราตีบอสแรงขึ้นอีก 15% ต่อมาเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane นะครับแล้วต้องลิงก์กับมอนหรือบอสแล้วนะแล้วพอมันลิงก์กันแล้วนะครับมันจะทำให้มอนตัวนั้นโดนดาเมจแรงขึ้นอีก 12% หรือก็คือเพิ่มดาเมจให้ 12% นะครับกับตัวที่เราลิงก์กับมันอยู่นะมันจะมีเหมือนเป็นเส้นนะครับต่อมาเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane นะครับแล้วมอนที่เราตีไปนะครับมันตายหรือบอสตายนะมันก็จะเปลี่ยนไอ้ที่ลิงก์เนี่ยที่ไอ้สายเชื่อมนะครับจะเปลี่ยนไปหามอนตัวอื่นนะครับในระยะ35 เมตรซึ่งตีมอนถึงจะดีนะครับตีบอสอะไม่ได้ลิงก์หรอกนะเมื่อเราอยู่ในสถานะ Demon Bane นะครับมันจะทำให้เราตีติดธาตุแรงขึ้นแค่นี้นะครับต่อมาเป็น potential รอบนอกนะครับเป็นของใหม่นะเงื่อนไขการได้นะครับก็ให้เราอัพสเตตอันกลางนะครับให้ถึงแต้มที่มันกำหนดเช่นอันแรกนะครับต้องการ12 หน่วยกดอัพไป12 ครั้งรวมไอ้อัน5 แต้มด้วยนะมันก็นับนะ5 แต้มก็ไปบวกกับ potential รอบนอกอีก5 แต้มโดยจะมี4 หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่แรกนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เรียงหรอกเราสามารถสลับได้นะอันแรกนะครับก็จะทำให้เราดีฟิวกับตีตัวทองเก่งขึ้นตอนที่อัพ12 หน่วยนะครับจะทำให้เราตอนดีฟิวนะครับรีเลือด 3.5% ของเลือดสูงสุดนะถ้าเกิดเกาะเราแตกนะครับมันก็จะรีเลือดก่อนรีเกาะนะรีได้2 อย่างเลยต่อมาความสามารถตอนอัพ24 แต้มจะทำให้เราตีตัวทองแรงขึ้นอีก210%นะแต่ว่า
จะสูญเสียความสามารถในการตีเกราะไปอันสุดท้ายนะครับของรอบนอกของ Defuse นะครับก็จะทำให้เรา Defuse ง่ายขึ้นนะครับเพิ่ม Hitbox ในการ Defuse นะจะทำให้ Defuse ง่ายขึ้นต่อมาอันของ Counter นะครับตอนอัพ12 หน่วยนะครับจะทำให้เรา Counter เพิ่มเลือดอีก 10% ของค่าเลือดหรือค่าเกราะนะครับมันจะเอาอันที่สูงที่สุดนะจะนับแค่ค่าเดียวนะครับสมมุติว่าเกาะ1,000ก็รี100นะ4,000เกาะในเกมนี้มีประมาณ 3,000นิดๆนะครับประมาณ 3,500 นะก็จะรีประมาณ200 ถึง 300นะครับประมาณนี้อันต่อมาอัพ24 แต้มก็คือเมื่อเราเคาน์เตอร์นะครับแพรี่เราจะสามารถดอทและต่อท่าเคาน์เตอร์ได้เลยอันสุดท้ายนะครับตอนอัพ36 แต้มเมื่อเราเคาน์เตอร์นะครับแพรี่มันจะแพรี่เป็นลมนะครับเป็นดาเมจลมรอบตัวนะต่อมาเป็นช่องของปืนนะครับ Dead Eye เมื่อเราอยู่ในสถานะ Dead Eye นะครับแล้วเรายิงนะครับยิงไปในจุด Dead Eye เนี่ยมันก็จะรีเลือดให้เรานะครับ125% ของ Attack นะคือจะทำให้ธนูเล่นง่ายนะครับพวกปืนเล่นง่ายยิงรีเลือดมาไวนะครับต่อมาอัน24 แต้มนะครับเป็นอันที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือเมื่อเราอยู่ในสถานะ Dead Eye นะครับมันจะรีค่าความคงทนนะครับ Durability เนี่ย10% นะครับทุกๆ4 วินะรีเป็นเปอร์เซ็นต์นะอันสุดท้ายนะครับอัพ36 แต้มตอนที่เราไม่ได้ยิงนะครับเกรด Dead Eye มันจะลดนะครับเกรดตรงกลางซ้ายนะมันจะลดแต่ว่าถ้าเกิดเราอัพอันนี้นะครับมันจะทำให้ลดช้าลง 25% นะต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับเป็นของเล่นใหม่นะครับเกมนี้มันจะมี Perfect Dodge เข้ามาเล่นด้วยแล้วนะหรือคือหลบสวยนั่นแหละนะเมื่อเราหลบสวยนะครับหรือ Defuse ก็ได้นะได้เหมือนกัน2 อย่างเนี้ยมันเหมือนจะนับเป็นอันเดียวกันนะเมื่อเรา Defuse นะครับหรือหลบสวยนะจะรีเลือดให้เรา 2.5% ของเลือดสูงสุดนะต่อมาอัน24 แต้มนะครับเมื่อเรา Perfect Dodge หรือหลบสวยจะรีสเตมิน่าให้เราเต็มหลอดเลยถ้าเราสเตมิน่าใกล้หมดนะครับแล้วเรา Defuse ได้หรือหลบสวยได้ Perfect Dodge นะครับจะทำให้สเตมิน่าเรารีมาเต็มเลยดอททั้งเกมมาบอกเลยอันสุดท้ายนะครับเมื่อเรา Defuse หรือ Perfect Dodge นะจะเพิ่ม Attack ให้เรา 10% เป็นระยะเวลา 10 วินะ Defuse แล้วเพิ่ม Damage โอเคนะครับสำหรับ Potential Patch 4.0 Rim Frame ก็จบแล้ว